มาครับมาดูวิธีขั้นตอนการถอดเล็บ PVC ล้างเล็บ PVC กันนะคะขั้นตอนแรกเราก็ตัดเล็บให้สั้นเลยค่ะแล้วพอขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ใช้หัวเจียนะคะคาร์ไบต์เจียสีเจลออกทั้งหมดย้ำว่ามีเจีย PVC ออกบ้างเล็กน้อยนะคะใช้ DOB Soak Off Remover นะคะอันนี้เป็นขวดเล็กนะคะนะหยดลงไปในสำลีนะคะแล้ววางลงไปค่ะใช้ฟอยล์ห่อนะคะจะดีที่สุดเพราะว่าฟอยล์นะคะมันจะทำให้เกิดความร้อนนั่นเองมันจะทำใหPVC นะคะออกง่ายขึ้นนะคะเมื่อออกแล้วนะคะเราก็จะใช้พุชเชอร์ที่เป็นพุชเชอร์สเตลเลตเนี่ยค่ะค่อยๆนะคะขูดเอาเนื้อ PVC ออกนะคะแต่ถ้าเป็นเคสสีเจลมันจะล่อนออกมาเลยไม่ต้องขูดแบบนี้ค่ะใช้สำลีที่เลอะน้ำอยู่นะคะเช็ดออกให้เรียบร้อยจากนั้นใช้เนลทีทรีออยล์ของ DOB นะคะหยดลงไปที่ขอบเล็บนะคะจะช่วยในเรื่องของให้เล็บแข็งแรงแล้วก็กันเชื้อราอ่อนๆได้ด้วยกลิ่นหอมมากๆนะคะนวดวนบริเวณขอบเล็บเป็นประจำทุกวันค่ะ